นะคะวันนี้เรามากันในเสื้อกาวคุณหมอนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเทสโควิดเองที่บ้านนะคะว่าทำได้ยังไงบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะก่อนที่เราจะเริ่มการตรวจกันนะคะขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับเทสนิดนึงนะคะปกติแล้วการตรวจโรคต่างๆเนี่ยค่ะเรามักจะมีเทสที่ใช้ในการตรวจทั้งหมดเนี่ยสองแบบหลักๆก็คือ1เป็นสกรีนนิ่งกับ2เป็นเทสที่ใช้ในการคอนเฟิร์มนะคะการตรวจที่เราจะทำกันวันนี้แอนติเจนเทสวันนี้เนี่ยจะเป็นแค่สกรีนนิ่งเทสเท่านั้นไม่ใช่คอนเฟิร์มเทสถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงตัว Screening Test เนี่ยจะเป็นเทสที่ง่ายทำได้เองที่บ้านเห็นผลเร็วภายใน30นาทีเรารู้ผลแล้วแต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาจะเซนส์มากๆเลยคือถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเราเป็นหรือไม่เป็นเขาจะให้เราเป็นไว้ก่อนเพราะเขาเป็นสกรีนนิ่งหมายถึงว่าพยายามที่จะแยกคนเสี่ยงออกจากคนไม่เสี่ยงดังนั้นถ้าเขารู้สึกไม่แน่ใจใช่ไม่ใช่สกรีนนิ่งเทสที่ดีก็จะทำให้เราได้ผลบวกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นการที่เราได้ผลบวกจากเทสตัวนี้นะคะก็ไม่ได้แปลว่าเราเป็นโควิดนะมันแค่ว่าเรามีความเสี่ยงสูงเลยว่าเราอาจจะเป็นหรือน่าจะเป็นยังไงก็ตามยังคงต้องไปทำตัว RT-PCR test ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อคอนเฟิร์มว่าตัวเนี้ยมันจริงหรือไม่เพราะอะไรถึงแม้ว่าเทสเนี้ยจะแบบมีเซนส์สเปคที่ดีคือดีมากทุกอย่างแต่อย่าลืมว่าอันเนี้ยเป็นเทสที่เราทำเองที่บ้านมันก็จะมี human error เกิดขึ้นได้ถามว่า human error คืออะไรอย่าลืมว่าคนที่ทำการตรวจเองที่บ้านเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการตรวจเสมอไปดังนั้นเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะตรงเนี้ยก็ต้องไม่ลืมว่าเราต้องนับเอาข้อผิดพลาดเนี่ยรวมไปด้วยที่จะทำให้เทสเนี้ยอาจจะได้ผลที่ไม่จริงเสมอไปนะคะซึ่งข้อผิดพลาดเนี่ยอาจจะได้ทั้งมันบวกปลอมหรือลบปลอมก็ได้นะแต่ว่าโอเคในคลิปนี้เราจะพยายามจะทำให้มันครอบคลุมให้ลดโอกาสเกิดผลเหล่านั้นให้ได้มากที่สุดนะคะทีนี้ confirm test บ้าง confirm test ของโควิดตอนนี้มันเป็น RT-PCR เนาะ real time PCR เนี่ยก็จะเสียเวลามากเลยคือกว่าที่ผลจะออกเนี่ยจะต้องรอผลกว่าเขาจะไปปั่นหลายรอบจนกว่าผลจะออกมาผลเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนว่าโอเคคุณมีเชื้อหรือไม่มีในขณะเดียวกันต้องรอคิวแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงในการที่เราจะแบบ walk in เข้าไปตรวจนะคะแล้วการ walk เข้าไปตรวจเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงที่เราจะไปเจอคนนั้นคนนี้ระหว่างตรวจอะไรเงี้ยบางทีตอนแรกไม่เป็นแต่พอไปตรวจอาจจะเป็นอะไรเงี้ยค่ะก็ตรงนี้จะเป็นความเสี่ยงของการตรวจ confirm test แต่อย่างที่บอกว่าแต่ละอันเนี่ยต่างก็มีข้อดีข้อเสียที่ไม่เหมือนกันเนาะมันไม่มีอันไหนดีกว่าอันไหนนะมันใช้ในกรณีที่แตกต่างกันนะคะอยากให้เข้าใจตรงนี้ก่อนเพื่อว่าเดี๋ยวพอผลออกมาเนี่ยจะได้ไม่ตกใจกันเกินไปเนาะโอเคเราจะไปเริ่มกันเลยค่ะคราวนี้มาถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจในวันนี้ทั้งหมดนะคะ1เลยก็คือจะเป็นตัวเทสที่เดี๋ยวเราจะแกะออกมาเนาะแล้วก็จะเป็นการหยดเป็นน้ำที่เราแบบตรวจแล้วลงไปในเครื่องตัวนี้นะคะ2ก็คือจะเป็นน้ำยาซึ่งจะอยู่ในกระป๋องที่ปิดมาอย่างนี้เนาะซึ่งโดยมากเนี่ยเขาจะแนะนำว่าไอตัวน้ำยาเนี่ยให้เก็บไว้ในอุณหภูมิแบบ2-30 องศาแปลว่าเราก็น่าจะต้องแช่ตู้เย็นนะเพราะว่าประเทศไทยมันก็อาจจะร้อนกว่า30องศาได้มันมีโอกาสที่น้ำยาจะเสื่อมอะไรเงี้ยได้เป็นต้นนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวกระป๋องเนี่ยเขาไปอยู่ในตู้เย็นมาก็อยากให้หยิบออกมานอกตู้เย็นก่อนรอประมาณสัก30นาทีจนกว่าเขาจะค่อยๆคลายความเย็นไปด้วยตัวเองนะแล้วเราถึงจะเอามาใช้ก็วางใช้ไปได้เลยเนาะแล้วก็จะมีตัวหมาย swab test ตัวนี้อันนี้ต้องอธิบายนิดนึงว่าการตรวจตรงนี้มันจะมีตรวจได้2แบบนะคือ nasal test กับ nasopharyngeal test ฟังดีๆต่างกันยังไง nasal test เนี่ยเป็นการตรวจที่ไม้อาจจะสั้นกว่านี้คือถ้าเป็นไม้สั้นเนี่ยมันจะต้องตรวจ nasal เท่านั้นแต่ถ้าเป็นไม้ยาวเนี่ยเราจะตรวจ nasal หรือ nasopharyngeal ได้ทั้งนั้นเพราะว่ามันยาวเนี่ยเราจะตรวจสั้นๆอย่างเงี้ยก็ได้หรือเราจะตรวจลึกเข้าไปก็ได้เหมือนกันอันนี้ก่อนเนาะทีนี้ถ้าเกิดเป็นไม้ nasal หรือเราอยากจะตรวจแบบ nasal test เนี่ยก็คือแปลว่าเราจะไปกวาดเอาตัวตรงผนังจมูกของเราค่ะตรงเนี้ยออกไปโดยวิธีการตรวจแบบนั้นนะก็คือเราจะต้องใส่ไอตัวไม้จิ้มเนี่ยเข้าไปเนาะแล้วก็วนอยู่ประมาณ5รอบหรือ15วินาทีต่อ
จมูกหนึ่งข้างก็คือเราวนไปปุ๊บออกมาแล้วก็วนอีกข้างหนึ่งปุ๊บแล้วก็ออกมาอันนี้คือเป็นการตรวจนาซอลทีนี้ถ้าเป็นการตรวจแบบนาโซฟาริงเจียลนะคือเราจะต้องแย่ลึกเข้าไปข้างหลังแต่ห้ามเด็ดขาดห้ามเอาไอ้ไม้ตรวจแบบนาซอลมาตรวจนาโซฟาริงเจียลเพราะว่ามันสั้นกว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดแบบอุบัติเหตุหรืออันตรายได้มันอาจจะเข้าไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันเนี้ยไม่แนะนำเลยนะนอกจากนั้นก็จะมีแคปปิดซึ่งเดี๋ยวเราจะเอามาปิดไอตัวหลอดเนี้ยหลังจากที่ใส่ตัวไม้สวอปเข้าไปแล้วก็เอามาหยดอีกทีอย่างงี้เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มองว่าสำคัญนะก็คือจะเป็นถุงขยะนะอันนี้จะใช้เป็นถุงที่มีซิปล็อกซึ่งไม่จำเป็นต้องซื้อของวันนี้ก็คือจะใช้เป็นถุงสำลีที่เราใช้สำลีหมดไปแล้วหรือถุงขนมถุงอะไรก็ได้ที่ซิปล็อกจะง่ายตรงที่ว่าพอสุดท้ายปิดซีลเนี่ยมันก็จะสนิทดีอย่างนี้นะคะที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าก่อนที่จะตรวจลืมไปเลยทิชชู่สำคัญมากนะเพราะว่าถ้าเราตรวจนาโซฟาริงเจียลเดี๋ยวเราจะแบบอยากจามมีน้ำมูกไหลน้ำตาไหลอะไรเงี้ยได้ทีนี้พื้นผิวก่อนการตรวจโต๊ะทุกอย่างเนี่ยจะต้องเช็ดมาก่อนมือต้องล้างมาก่อนคือแบบล้างทันทีแล้วก็มาตรวจเลยเนาะไม่ใช่ล้างแล้วก็อีก10 นาทีต่อมาค่อยตรวจอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันไปแบบปนเปื้อนอะไรมาบ้างอุปกรณ์ที่มีก็คือประมาณนี้นะคะโอเคลืมพูดไปอย่างหนึ่งจริงๆแล้วในเทสทุกเทสเนี่ยเขาควรจะต้องมีวิธีการตรวจของเทสของเขามาให้นะคะอย่าลืมว่าแม้แต่แอนติเจนเทสที่ตรวจเองที่บ้านเนี่ยก็อาจจะมีหลายบริษัทนะคะซึ่งแต่ละเทสเนี่ยอาจจะดูเวลาในการตรวจที่ไม่เหมือนกันนะวันนี้ที่ใช้เนี่ยไม่บอกยี่ห้อแล้วกันเนาะแต่เอาเป็นว่าเขาเนี่ยกำหนดมาว่าให้เราอ่านผลที่15 นาทีหลังตรวจโดยที่ถ้าเกิน20 นาทีไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่า do not read result after 20 minutes ก็คือถ้ามันเกิน20 นาทีไปแล้วไม่ว่าผลจะแปลว่าเป็นยังไงนะเราจะไม่เอาผลนั้นเราจะเอาผลที่แปลตอน15 นาทีหลังจากที่เราหยดตัวสารละลายลงไปแล้วเท่านั้นโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจากอย่างแรกเลยก็จะแกะตัวเทสอันนี้ออกมาก่อนนะคะก็จะเป็นอย่างนี้แบบนี้นะแล้วเราก็วางไว้บนพื้นผิวปกติได้เลยถุงขยะอะไรที่มีในตอนนี้คือใส่ถุงขยะทั้งหมดเลยนะทีนี้ตัวสวอปที่เราจะใช้เวลาแกะออกมานะเมื่อแกะออกมาแล้วห้ามไปแตะโดนตรงปลายนี้เด็ดขาดนะแล้วก็แกะออกมาแล้วก็แบบตรวจลงไปเลยนะคะโดยที่ต้องบอกก่อนว่าวิธีการตรวจของวันนี้ที่จะตรวจเนี่ยเป็นนาโซฟาริงเจียลนะซึ่งก็คือเป็นการตรวจลึกเข้าไปข้างในนะคะถึงแม้ว่าทรงจมูกมันจะดูเหมือนกับว่ามันวิ่งจากปากไปหาตาใช่ไหมแต่เวลาเราตรวจไม่ใช่เราแย่ขึ้นไปหาตาอย่างนี้นะไม่ใช่นะถ้าสมมติว่าเราตรวจนาซอลโอเคเราแย่ไปทางนี้ได้เพราะมันเข้าไปแค่ประมาณ2 เซนแล้วก็วนๆใช่ไหมแต่นาโซฟาริงเจียลคือเราต้องแย่ไปตามนาซอลฟลอร์คืออะไรคือเพดานปากเอาง่ายๆเราลองลิ้นแตะเพดานปากมันจริงๆมันลาบไปจนถึงคอข้างหลังใช่ไหมอันนั้นคือพื้นของจมูกมันต้องไปทางนั้นดังนั้นไม่ว่าเราจะเงยหน้าขึ้นคือบางคนเหมือนใช้วิธีการแบบเงยหน้าขึ้นแล้วก็แย่เข้าไปมันก็จะเหมือนแบบเราขึ้นไปหาตาอยู่ดีคือไม่ว่าจะยังไงขอให้มันเหมือนทิ่มไปทางหูคือเน้นว่าให้มันเข้าไปแนบไปกับเพดานปากแล้วก็ทะลุเข้าไปข้างหลังให้ได้มากที่สุดนะหลังตรวจตอนขณะที่ตรวจเนี่ยมันไม่ควรจะเจ็บไม่ควรจะเจอเลือดถ้ามีน้ำมูกให้สั่งน้ำมูกออกก่อนแล้วก็ระหว่างตรวจเนี่ยอาจจะมีน้ำตาไหลได้รู้สึกอยากจามได้รู้สึกอะไรเงี้ยได้หมดแต่ว่าไม่ควรที่จะมีเลือดออกแล้วก็ไม่ควรที่จะเจ็บเริ่มนะคะไม่ชอบเหมือนกันนะความรู้สึกนี้บอกตรงคือแย่ยิ่งกว่าฉีดโบท็อกซ์บอกเลยก็มันจะมีที่จับเห็นเนาะก็เอาใช้นิ้ว3 นิ้วจับให้แน่นๆนะคะแล้วเราก็เริ่มตรวจเลยนะแล้วก็แย่เข้าไปในจมูกเลยนะเอาเลยนะปึ๊บเปิดฝานะโอ้ my god
บอกเลยว่าทุกครั้งที่แย่เข้าไปก็คือแบบน้ำตาไหลจามอะไรเงี้ยแบบแล้วก็ทิ้งไปนะทุกอย่างทิ้งไปในนี้หมดนะคะทีนี้ไอตัวไม้แหย่ที่เราใช้แล้วจิ้มเข้าไปในซองน้ำยาแล้วนะก็ให้แบบเหมือนเขย่าขึ้นลงอย่างเงี้ย10 ครั้งคือทำให้แบบให้คิดว่ามันมิกซ์รวมแบบทั่วนะอยากจามตลอดเวลาเลยอะแล้วก็น้ำตาไหลนิดซาบซึ้งอ่ะทีนี้พอจะดึงไม้เอาออกมาทิ้งอย่างนี้นะคะให้บีบที่ตัวแคปเนี่ยเหมือนเรารีดเอาแบบทุกอย่างที่ได้มาจากไอ้ไม้สวอปเนี่ยให้ได้มากที่สุดแต่เราต้องแช่แล้วก็เขย่าสักพักหนึ่งนะแบบห้ามจิ้มปุ๊บแล้วก็ทิ้งเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคือเพื่อให้เขาแบบละลายลงไปแบบมากที่สุดนะคะแล้วก็เอาออกน้ำตาไหลแล้วก็ทิ้งไปโอเคทีนี้เราก็จะใช้แคป1 อันแบบนี้นะแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนต่อลงไปกับอันเนี้ยกดให้แน่นนะคะมันก็จะลงล็อกพอดีกับล็อกของเขาเนาะกดให้แน่นอย่าให้น้ำมันแบบทะลุออกมานะทีเนี้ยเราก็จะหยดโดยที่ว่าเราต้องพยายามไม่ให้เอามือไปโดนไอ้ตรงจุกข้างบนนะคือเราจับข้างๆอย่าไปให้มือเราแบบไปคอนทามิเนตนะแล้วก็หยดลงไป3 หยดนะคะ3 หยดเท่านั้นนะห้ามหยดเกินปึ๊บโอเคแล้วเราก็รอที่เหลือก็ทิ้งไปทั้งหมดนะคะจับเวลาเลยรอ15 นาทีเดี๋ยวเรามาดูผลกันค่ะสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของการแปลผลที่เราได้ตรวจไปทั้งหมดแล้วนะคะหลังจากที่ครบ15 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้นะเพราะถ้ายกขึ้นมาเดี๋ยวกลัวว่าจะมีแบบเหมือนเป็นด็อกเพลตอะไรหยดเดี๋ยวจะมีปัญหานะก็อันเนี้ยหลังจากครบเวลาเรียบร้อยแล้วเนี่ยปกติเนี่ยในทุกๆคิดเนี่ยเขาจะมี2 เส้นที่ควรจะเกิดขึ้น1ก็คือคอนโทรลกับ2ก็คือเส้นเทสในที่นี้จะเป็นตัว C กับตัว T นะคะซึ่งในทุกครั้งที่ตรวจน่ะไอเส้นของตัว C ต้องขึ้นขีดเสมอถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นตัว C ไม่ขึ้นขีดแปลว่าคิดอันนั้นใช้ไม่ได้นะเราต้องทิ้งแล้วก็ตรวจใหม่นะคะไม่แน่ใจว่าเกิดผิดพลาดอะไรก็ตามแต่มันจะแปลผลไม่ได้นะคะถ้าตัว C ไม่ขึ้นไม่เอาเนาะแปลผลไม่ได้อย่างของวันนี้เนี่ยเคสคิดอันนี้เนี่ยตัว C เนี่ยขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ที่เป็นตัว T เนี่ยหรือ test เนี่ยมันไม่ขึ้นขีดนะถ้าอย่างเนี้ยเราจะแปลผลว่า negative นะคะหรือคิดว่าไม่เจอตัวแอนติเจนของโควิดนะคะคิดว่าน่าจะไม่เป็นโควิดแต่ถามว่าถ้าเราไม่ได้ขึ้นเป็น negative ไม่เจอแอนติเจนโควิดก็จริงแต่ว่าเรามีอาการที่เข้าได้กับโรคโควิดทุกอย่างเลยยังคิดว่าควรที่จะต้องไปตรวจเพิ่มเติมไหมก็ยังแนะนำว่าอาจจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าตัวการตรวจเองที่บ้านอย่างที่บอกว่ามันมีข้อจำกัดในหลายๆอย่างเนาะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแบบใส่ไอตัวไม้สวอปลงไปไม่ลึกพอบ้างละหรือว่าเราวนไม่นานพอหรือว่าเราแบบคือมันต้องทิ้งเวลาไว้แป๊บหนึ่งทุกคนไม่ใช่ว่าแบบพึบแล้วออกมาเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะได้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรปัดไปแล้วไม่เจอตัวแอนติเจนของโควิดประมาณนั้นแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันขึ้นบวกอันนี้ก็ค่อนข้างคิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นได้สูงก็ยังคงต้องไปทำคอนเฟิร์มเทสอีกครั้งอยู่ดีนะคะประมาณนี้อันนี้คือการแปลผลเนาะหลังการตรวจทุกครั้งนะคะแม้แต่ตัวเทสตรวจตัวนี้นะคะเราก็อย่าลืมว่าเราจะต้องทิ้งไปเนาะเพราะมันเป็นขยะที่เรียกว่าเป็นขยะติดเชื้อนะถึงเราจะไม่เป็นโควิดนะแต่ว่าไอ้พวกดรอปเลตหรือว่าละอองอะไรต่างๆจากการตรวจของเราเนี่ยมันก็อาจจะมีเชื้ออื่นๆแล้วจะเป็นไวรัสตัวอื่นหรืออะไรก็ได้นะคะหลังจากทิ้งเสร็จแล้วก็คือต้องรูดซีลปิดให้สนิทที่สุดนะคะแล้วก็เอาไปทิ้งขยะนะคะให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าหลังตรวจแล้วเนี่ยเราก็ยังคงต้องไปล้างมือใหม่นะคะแล้วก็
โต๊ะที่เราใช้ตรวจทั้งหมดก็จะต้องเช็ดให้มัน sanitize ทั้งหมดนะคะเผื่อว่าถ้าเกิดคนอื่นในบ้านเรามาใช้โต๊ะตัวนี้นะก็อาจจะทำให้เราไม่ต้องแพร่อาจจะเป็นไข้หวัดอะไรอย่างอื่นก็ตามนะไปให้คนอื่นได้อีกนะคะก็สุดท้ายแล้วเราก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะเราจะต้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้ทุกคนค่ะแล้วเจอกันค่ะ